ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการสร้างช่องระดับ10 ล้านวิวแม้คุณถูกแบนช่องคุณก็สามารถต่อยอดสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอื่นๆพาไปดูกระบวนการการสร้างคลิปแบบนี้เป็นแนวทางเพื่อนๆเอาไปใช้ผมจะเปิดเผยในคลิปนี้ครับหัวข้อ10 ล้านวิว YouTube ไม่จ่าย โดนตัดรายได้ครับเราจะมาพูดถึงช่อง Bobby ดีต่อใจกันตัวนี้เป็นตัวเลขที่ยังไม่อัปเดตล่าสุดเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูอัปเดตล่าสุดเป็นยังไงครับช่องเนี้ยผมสร้างมาตั้งแต่เดือนไหนนะนี่เฟบ19นะวันที่19เดือนกุมภาพันธ์นี่เองเนาะแรกๆผมใช้แบบ VO3 นะหลังๆมาใช้ Grok แล้วลองดู Popular สิมีอะไรบ้างเนี่ยสังเกตว่า Popular เนี่ยเป็นล้านวิวนะ2 ล้าน1 ล้าน1 ล้าน8 แสนอันเนี้ยเพิ่งมาทำมามันไต่ชาร์ตมาดีมากนะพักหนึ่งที่มันมีการแบนเกิดขึ้นช่วงต้นปีที่ผ่านมาผมแบนกันเยอะมากเลยนี่ฮะผมหายไป2 เดือนพอดีกลับมาทำแต่เปิดตัวเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะ 2,000 อย่างเงี้ยแต่เนี้ยอัลกอริทึมมันกลับมาแล้วพอไม่ทำเป็นเดือนเนี่ยมันหายไปเมื่อก่อนทำแบบทุกวันตั้งโพสทุกวันอัลกอริทึมมันบอกว่าไอ้คนเนี้ยช่องเนี้ยไม่ทำต่อแล้วมันก็ไม่นำส่งดังนั้นเนี่ยเวลาคุณทำคอนเทนต์พวกเนี้ยหรือว่าพวกคลิปต่างๆคลิปไวรัลเนี่ยต้องทำแบบ consistency ก็คือต่อเนื่องเหมือนหลักการทั่วๆไปเลยของทุกแพลตฟอร์มนะฮะ YouTube เนี่ยใช่เลยที่เป็นที่มาผมก็อัดวิดีโอไว้แบ่งปันสิ่งดีๆให้คุณเรื่อยๆนะก็นี่คือช่อง Popular มากๆเลยมีประมาณ 40,000 กว่าแล้วนะแต่ละคลิปเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่คล้ายๆกันนี่เป็นที่มาเขาเองก็บอกว่าคุณไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเพราะว่ามันซ้ำๆกันเนื้อหาพวกนี้เทน้ำเทอันเนี้ยก็เทเหมือนกันฉีดน้ำอันนี้เทอันนี้ก็เทบนเครื่องบินแบบนี้อันนี้ซักเซสแล้วก็ทำต่อเป็นชาเขียวอันนี้นมเย็นอันนี้ชานมอันนี้โค้กเอาทุกอย่างเลยมีชาเขียวด้วยนะนี่ไมโลก็มีเลยครบสูตรเลยน้ำหวานเลย มีชาไข่มุกด้วยมีหลายคนชอบผมเองยังชอบเลยนะมันมีความตื่นเต้นว่าวันนี้จะเทอะไรดีนี่เทปลาร้าอันนี้เทไก่ทอดอันนี้เทโตเกียวอย่าลืมว่าเด็กๆก็เป็นฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆนะแป๊บเดียวเอง160,000แล้วผมพาไปดูหลังบ้านแล้วกันเรียลไทม์เลยตรงเนี้ยมันบอกว่า160,000เนาะแต่ว่าหลังบ้านตรงเนี้ยมันบอกว่าเนี่ย260,000แล้วผมจึงรู้ว่ามันกำลังแบบทำการประมวลผลบางอย่างอยู่นี่คือสิ่งที่ผมโชว์ได้ว่าเนี่ยเรื่องจริงนะก็คือ10 ล้านวิวแล้ว10 ล้านวิวคุณสามารถสร้างรายได้ได้จาก YouTube กฎ YouTube ก็คือว่ามันต้องผ่านเกณฑ์ถ้าเป็นคลิปสั้นต้อง 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคลิปสั้นคุณต้องเป็น10 ล้านโอ้โหจะเอา10 ล้านจากไหนมาช่วงหลายคนที่เขาแบนกันนะเขาเองก็พยายามจะถาม AI ตอบว่าคุณทำต่อได้นะลบออกแล้วคุณเองก็ไปเอาพากย์เสียงเองผมก็นั่งแบบจะพากย์เสียงนี้ไม่เนาะผมก็ไปดูช่องที่แบบใกล้เคียงกันนะหลายคนทำแบบนั้นนะเพราะว่าอะไรเชื่อ AI ไงพากย์เสียงเองแบบก็น่ารักไปอีกแบบนะแต่มันก็ไม่ได้กลับคืนมาเพราะว่ามีหลายประเด็นที่เขาไม่ให้อะไรเงี้ยเคลมไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยผมเองก็เลยคิดว่าผมไม่เคลมเลยก็ปล่อยให้หายไปเดือน2 เดือนแล้วก็ขอตั้งสติใหม่แล้วก็ตั้งไพป์ไลน์ใหม่สายพานผลิตใหม่ว่าจะเอายังไงดีเพราะว่ามันยังสามารถทำยอดได้ที่แพลตฟอร์มอื่นนะครับเนี่ยเรียลไทม์เพิ่มมาเยอะมากๆเลยอันนี้คือ YouTube นะครับส่วนที่เป็น Facebookนี่ Facebook เนี่ยผมตั้งต้นที่ตัว YouTube ก่อนก็เลยถือโอกาสทำทุกแพลตฟอร์มเลยที่เป็นเกี่ยวกับคลิปสั้นมันก็ถือว่า engage ดีมากๆเลยนะเปิดตัวมาเนี่ยก็เป็นแสนแล้วอันเนี้ยเป็นเพจใหม่เลยที่เราเพิ่งสร้างมาเนี่ยมี2 แสนด้วยแสนด้วย100,000 300,000โอ้โหดีมากเลยแรกๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50,000 ครับมี 50,000 เป็นแสนเนี่ยนี่500,000คือบางคลิปเนี่ยแพลตฟอร์มบางอันเนี่ยมันดังอีกแพลตฟอร์มเนี่ยมันอาจจะไม่ดังก็ได้หรือบางอันเนี่ยดังอย่างตัวเนี้ยเทน้ำเนี่ยมันดังหลายแพลตฟอร์มเลยขึ้นอยู่จังหวะและช่วงเวลาหรือว่าออเดียนแต่ละที่เนี่ยแต่ถ้าเกิดอะไรเกี่ยวกับว่าเล่นใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะมากๆนะเล่นใหญ่ Instagram เนี่ยเดี๋ยวขอรีเฟรชใหม่ครับเฮ้ย200เหรอเมื่อก่อนมันก็ได้หลักพันนะหลักพันแต่ว่า Instagram เนี่ยไม่เหมาะกับพวกคลิปไวรัลพวกนี้เน้นพวกแฟชั่นเน้นกับพวกแนวแบบไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆแต่ TikTok เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพ่อของเรื่องไวรัลนะเดี๋ยวขอรีเฟรชหน่อยนี่จะมีคนติดตามมาเรื่อยๆเลยนะมีคนติดตาม 50,000 นะคนติดตามที่ TikTok เนี่ยมากกว่า YouTube อีกนะฮะแต่วิวเนี่ยอาจจะไม่เท่า YouTube ด้วยมีหลักแสนด้วยนะตัวเนี้ยหลักแสนนี่400,000จึงรู้ว่าสังเกตไหมครับว่าไอ้พวกเทน้ำเนี่ย200,000 400,000นั้น TikTok เนี่ยก็ควรจะไปแนวนี้นะแต่ว่าด้วยคำที่ว่าเราทำครั้งเดียวเนาะเราจะไม่มานั่งแบบทำทีละอันยูนิคเราทำแบบหลากหลายด้วยก็ดีทำครั้งเดียวกระจายไปทุกแพลตฟอร์มเลยนี่คือคร่าวๆที่ผมอยากจะแบ่งปันให้คุณฟังว่าเราสามารถทำพวกคลิปไวรัลพวกนี้ได้ตอนนี้อย่างที่บอกครับมันก็ไม่สามารถสร้างรายได้ที่ YouTube ได้แล้วเพราะมันโดนแบนเพราะว่าข้อหาก็คือผลิตผลงานซ้ำๆอะไรต่างๆอันนี้คือแดชบอร์ดของทางFacebook นะนี่ฮะมันสามารถทำเงินได้นะด้วยคำที่ว่าเนี่ยผมเปิดการสร้างรายได้ Facebook ช้าไป
ทำให้มันก็เพิ่งจะมาได้ที่หลังนะเนี่ยฮะผมทำตั้งแต่ตรงนี้มาตัวนี้กำลังพีคมากเลยโอ้เยอะมากเลยมันเพิ่งจะเปิดได้ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ทำต่อแล้วเพราะว่าเนื่องจากพี่ใหญ่ YouTube ไม่ให้ก็เลยแบบท้อใจทำให้รู้ว่ามันได้เงินนะถ้าเกิดคุณทำต่อเนี่ยคุณก็สามารถได้เงินจากตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งพา YouTube เลยก็ถือเป็นการสร้าง engagement ไปเพื่อสามารถต่อยอดได้ในอนาคตอย่าลืมว่าเนี่ยเกือบแสนนะการที่ผมจะทำ TikTok ได้ติดตามเป็นแสนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะในอนาคตสมมตินะถ้าเกิดมันได้เป็นแสนขึ้นมาเราเนี่ยมีช่อง TikTok เป็นแสนเนี่ยแล้วก็สามารถต่อยอดได้อื่นๆได้อีกนะครับเหตุผลที่ตัวการ์ตูนตัวบ๊อบบี้เนี่ยกับตัวคาปีเนี่ยเป็นไวรัลที่ผมสัมผัสได้แล้วก็วิเคราะห์ได้ก็คือว่าเขามีความเป็นคาแรคเตอร์ด้วยคือช่อง f a i r l e s Channel เนี่ยเราไม่ได้โชว์หน้าตัวเองใช่ไหมสำคัญว่าเราจำเป็นต้องสร้างคาแรคเตอร์ซึ่งเป็นแบรนด์ personal brand ของตัวคาแรคเตอร์ตัวนั้นให้คนจดจำได้ให้คนพูดถึงแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำแบบมั่วๆเอามายำกันเป็น AI ยำกันแต่แบบเนี้ยมันสามารถต่อยอดได้หมดเลยวันดีคืนดีเราจะหาเงินจากเขาเช่นแต่งเป็นคอสเพลย์บ๊อบบี้แล้วไปออกอีเวนต์ก็ได้นะเด็กเสื้อเขียวมะนาวแว่นขาวสร้อยทองแกล้งคนอื่นแต่แกล้งแบบเบาๆไม่ต้องแกล้งหนักมากผมเองจะมาพูดกระบวนการทำให้คุณฟังว่าผมทำอะไรไปบ้างผมจะทำเป็นเจมไว้คุณสร้างเป็นแบบว่า instruction prompt ก็คือ Gemini เจมก็คือ AI ผู้ช่วยตั้งกฎไว้ล่วงหน้าแล้วมีกฎยังไงต้องออกรูปมาเป็นแบบไหนต้องการเอาพุทแบบไหนแล้วเขาเองก็ทำให้คุณเลยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่เห็นไหมเช่นพิมพ์คำเนี้ยเขาเองก็ทำพร้อมทำผลลัพธ์มาให้คุณตามที่คุณสั่งเขาเลยอันนี้คือเขาเรียกว่าออโตเมชันแบบมินิแบบไฮบริดคุณสามารถทำงานได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยผมสั่งว่าถ้าเกิดผมส่งทริกเกอร์แบบนี้มันต้องให้มาเป็นแบบนี้สังเกตว่า1พร้อม1บรรทัดแล้วก็เว้นวรรค1บรรทัดแล้วก็มีพร้อม7พร้อมก็คือทั้งหมด1เรื่องเลย7ฉาก1 2 3 4 5 6 7ประมาณ6หรือ7ฉากได้วิธีการคือคุณก็ copy ตรงนี้ตัวเนี้ยเป็นตัว automation ที่ดีมากๆนะครับก็เราไปตั้งค่าตรงนี้ฮะ image to image แล้วก็ไปวางพร้อมอย่างนี้นี่เลยวางเลยแล้วก็คุณก็อัปโหลดรูปเข้ามาตัวอย่างเช่นนะผมอัปโหลดรูปนี้มาคุณต้องเป็นรูปภาพแบบคลีนหน่อยนะเขาเองก็จะตั้งค่าว่าเฮ้ยแบบนี้นะ1พร้อม1รูปอ้างอิง1พร้อมรูปอ้างอิงแบบ first frame แล้วก็เอาไปใช้ต่อยอดเป็นทั้งคลิปได้นะครับทำให้การล็อกหน้าตัวละครเนี่ยมันสามารถทำได้ดีเลยนี่คือเคล็ดลับที่ผมจะบอกพวกคุณฟรีๆเลยแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ไว้มันมีคิวให้ด้วยนะรันคิวให้แล้วคุณก็ต่อคิวไปทั้งคืนเลยหลังๆมาเนี่ยมันฉลาดมันรู้ว่าคนใช้เยอะก็เก็บตังค์ด้วยครับ3เหรียญก็ให้เขาไปได้นะครับแค่นี้ก็จบแล้วครับคุณก็สามารถทำได้แบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ได้มาเป็นไฟล์วิดีโอเมื่อก่อนคุณ copy ทีละฉากถูกไหมตอนนี้คุณไม่ต้อง copy แล้วตอนหลังมามันมีตัวนี้ฮะเนี่ยดาวน์โหลดโค้ดปุ๊บมันเป็นไฟล์ txt นะเมื่อก่อนคุณก็ไป copy ไปวางถูกไหมเนี่ย copy ไปวางเนี่ยตัวเนี้ย copy แต่ตอนเนี้ยคุณไม่ต้อง copy แล้วนะคุณก็แค่อัปโหลดตรงนี้แล้วก็เนี่ย Gemini ปุ๊บเห็นไหมฮะเมื่อก่อน Gemini ไม่มีนะตอนนี้เขามีให้คุณก็อัปโหลดครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วคุณก็สามารถทำได้และแล้วคุณเองก็รอเขาทำเป็นวิดีโอแล้วคุณเองก็ได้ไฟล์มาแล้วเอาไปตัดต่อที่ CapCut ข้อดีคือพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นวิดีโอยาวไงมันสั้นๆคุณทำไม่นานมากทำเก็บไว้เมื่อก่อนผมทำเก็บไว้10-20วิดีโอแล้วก็ตั้งเวลาทยอยปล่อยไว้ทีนี้มาถึงเวลาอัพบ้างคุณสามารถใช้มือแมนนวลอัพ YouTube ก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้เครื่องมือหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือเป็น provider ที่เป็นตัวช่วยในการอัพ Soino เนี่ยผมซื้อไว้สมัยที่แอป Sumo เป็นดีลราคาพิเศษมากจ่าย39เหรียญเนี่ยตลอดชีพซึ่งผมโพสต์ได้แปลว่าไม่อั้นเลยฮะ120โพสต์ต่อเดือนเขามี Twitter มี Facebook LinkedIn Reddit เนี่ยฮะคุณสามารถใช้ได้หมดเลยแต่เราเองไม่ได้ใช้หมดผมใช้แค่ตัว4แพลตฟอร์มที่ผมต้องการจะโฟกัสนะเราสามารถใช้โควต้าแค่โพสต์เดียวนะครับใน120โพสต์ซึ่งผมเองก็เหลือเฟือเลยข้อดีคือมันทำงานได้ง่ายนะครับนี่คือหลังบ้านคลิปส่วนตัวของผมช่องนี้ก็ตั้งเวลาโพสต์ไปแล้วนะครับหรือจะ create โพสต์ด้วยมือตรงนี้นี่วิธีการทำนะคุณก็เข้ามากดเลือกติ๊กจะเอาไหนบ้างเนี่ยผมเอาที่ LinkedIn มีอะไรต่างๆแล้วผมเองก็อัปโหลดเข้าไปแล้วก็ตั้งค่าได้หมดเลยทำครั้งเดียวเนี่ยแล้ว first comment ได้ด้วยสตอรี่มีข้อดีคือผมมาทำมือแบบนี้ได้ง่ายทำการตั้งเวลาไว้จะเอาแบบทันทีก็ได้นะ now ตรงนี้
ผมสามารถตั้งเวลาไว้ได้ทั้งเดือนเลยคุณทำวิดีโอทิ้งไว้แล้วคุณเองก็ตั้งเวลาไว้ทั้งเดือนได้หมดเลยแล้วก็ข้อดีของที่นี่ก็คือมันเชื่อมต่อ API ได้ด้วยนี่ครับข้อดีของ Soleno เนี่ยฮะเขาบอกว่าเขาเป็นโซเชียลมีเดียและ Messaging API for Developer แล้วก็ AI Agent คุณก็ต้องมานั่งต่อก็เหนื่อยครั้งเดียวนะไม่เป็นไรฮะแต่ว่าณวันนี้ไม่ต้องเหนื่อยครั้งเดียวครับสบายครั้งเดียวแล้วก็สบายตลอดชาติเลย AI Agent ให้ Cloud หรือว่าให้ Codex CLI หรือให้ Grok CLI เข้าไปจัดการให้คุณได้เลยในระบบผมสั่งให้มันต่อให้เลยไปอ่านคู่มือมานะที่ด็อกนี่นะแล้วเขาก็ไปอ่านคู่มือมากันต่อแล้วก็เชื่อมต่อให้ผมเลยนะครับไม่ต้องทำมือแล้วนี่คือสิ่งที่เราตัดตรงนี้ไปถึงตัดรายได้ไปผมไม่เลิกผมทำต่อทุกที่ก็คือสรุปว่าเรามี4แพลตฟอร์มเนาะที่เราลงคลิปสั้นตัวนี้ถ้าเกิดโดนแบนไม่เป็นไรครับก็เอาตัวนี้เน้นตัวนี้ได้เพราะไม่ให้เงินอยู่แต่เงินที่ได้จาก Facebook อาจจะไม่เยอะนะแล้วก็ยังคงทำอยู่เพราะว่าเราทำครั้งเดียวไงเราไปทุกที่อย่างน้อยตรงนี้เป็นตัวห้อยเอาไว้และอย่าลืมว่าเรามีโอกาสต่อยอดได้ไม่เพียงแค่วิวเท่านั้นเราใส่ลิงก์ภายใต้ description หรือแปะลิงก์ในเนื้อวิดีโอก็ได้ครับ Facebook ก็ได้ TikTok ก็ปักตะกร้าได้ Instagram ก็ปักลิงก์ได้เราสามารถทำ affiliate ได้ตรงนี้นี่คือเงินที่คุณสามารถต่อยอดได้นอกจากการได้ค่าโฆษณาอาจจะได้ค่าโฆษณาที่ Facebook ที่เดียวแต่คุณสามารถสร้างรายได้จากทุกแพลตฟอร์มเลยที่คุณสามารถทำได้หรือเมื่อคุณสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างตัวบ๊อบบี้ที่ผมบอกฮะคุณสามารถออกอีเวนต์ได้แต่งเป็นคอสตูมบ๊อบบี้คนดังมีคนติดตามเป็นแสนนะชื่นชอบมากเป็นตัวละครที่ดังมากๆก็ต่อยอดเป็นตัวอะไรทำอะไรสติ๊กเกอร์ขายทำตัวฟิกเกอร์ขายทำตุ๊กตาขายออกอีเวนต์แต่งคอสเพลย์ได้หมดเลยเพราะว่าเรามีฐานแฟนคลับที่ชัดเจนมีบุคลิกคาแรคเตอร์ชัดเจนของเขาณวันนี้คำถามคือผมยังทำต่อไหมตกผลึกว่าโอเคผมมีผ่านไป2 เดือนผมเชี่ยวชาญกับการสั่งงานคลอสเยอะมากๆเลยผมให้มันทำแอปพลิเคชันทำนู่นทำนี่ให้อย่าลืมว่าลูกน้องคุณคลอสเนี่ยเขามีความเป็นแบบ harness มีความเป็น AI agent ไม่เพียงแค่คุณสั่งถามคำตอบคำเขาสามารถวางแผนให้คุณได้วิเคราะห์ว่าเฮ้ยแบบนี้เจ้านายชอบเจ้านายไม่ชอบก่อนจะทำงานพวกนี้เราก็ต้องสร้างโปรเจกต์มาก่อนสอนเขาว่ามีอะไรบ้างทำอะไรบ้างให้ทำมาดูก่อนแล้วก็ให้เขาปรับให้สุดท้ายเราสามารถสั่งคำสั่งเขาแค่คำเดียวเป็นทริกเกอร์เขาสามารถทำงานให้คุณทั้งไพป์ไลน์เลยทั้งสายผ่านการผลิตเลยเขาเขียนสคริปต์ให้ด้วยผมสั่งพร้อมแบบนี้ผมให้ดูตัวอย่างแล้วคุณไปดูวิดีโอนี้มาถ้าดูวิดีโอไม่ได้เหมือนกับพวก Gemini ให้คุณใช้สกิลปี๊บโชว์แล้วเข้าไปดูแล้วสุดท้ายดูทีละเฟรมแล้ววิเคราะห์แล้วก็ออกแบบให้ผมเขียนบทให้ผมแล้วคุณก็เป็นตัวเลขาผมเป็นโค้ชเนี่ยสั่งกรอกให้ทำเขาไม่สามารถสร้างภาพและวิดีโอได้ตัวโคเด็กทำภาพได้สวยมากๆก็คือ GPT Image 2 the best กรอกทำภาพได้แต่ไม่สวยมากแต่เขาสร้างวิดีโอได้วิดีโอเขาก็ไม่แย่ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยผมสั่งให้คุณเนี่ยเป็นหัวหน้าพวกเขาเลยไปสั่งงานพวกเขาก็ไปสั่งกรอกทำให้ตอนที่กรอกติดลิมิตเนี่ยเขาเองก็นั่งรอบอกว่าผมเองจะรอนะครับผมจะตั้งเวลาไว้ปลุกตัวเองว่าถ้ากรอกมาช่วงไหนผมจะขึ้นมาทำงานให้คุณนะคุณทีมไปนอนได้เลยมันเก่งมากๆนะเฮ้ยเขาเองก็ทำให้ผมเฉลี่ยแล้ว2 คลิป 3 คลิปเป็นผลลัพธ์ที่ออกมานะพอเป็นวิดีโอเสร็จปั๊บเขาเองก็จะมารวมให้เขามีสกิลต่างๆมากมาย FFmpeg ตัดต่อให้คุณในเครื่องได้เลยนะครับลง Python ก็ได้หรือต่างๆหรือจะมี Hyperframe ทำให้เขาเก่งตัดต่อได้อยู่แล้วนะครับมีเครื่องมือเรียกใช้ได้อยู่แล้วใส่ลายน้ำให้ตัดต่อคลิปให้ไม่ต้องยากไม่ต้องแบบกระบวนการเยอะแค่คุณมาตัดต่อวางแล้วใส่ลายน้ำให้ตัดหัวท้ายให้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วทำคิวให้หมดเลยนะผมจะเริ่มทำให้คุณไพป์ไลน์แบบนี้ไปถึงสิ้นสุดแบบนี้แล้วผมเองก็จะสั่งเอเจนต์แบบนี้แล้วก็ออกมาแบบนี้สุดท้ายผมจะทำการโพสต์ให้คุณทุกที่ให้เลยถ้าคุณมีเซโนผมต่อเซโนให้ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ต่อให้ได้นะครับแต่ว่ามันต้องมีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่ากับมี provider แบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเขาสามารถทำให้คุณครบลูปเลยคำสั่งเดียวคุณสามารถทำงานได้ครบจบลูปเลยเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง Bobby ดีต่อใจนะครับตอนนี้ข่าวดีฮะเราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ฮะ160,000ใช่ไหมเมื่อกี้ผมดูที่ 80,000 แล้วมาที่100,000แล้วก็มาที่300,000แล้วฮะโอ้โหเร็วมากๆเลยผมมี
เว็บไซต์ที่รวบรวมพวก tools ต่างๆกดมาที่ AI tool ตรงนี้มีสกิลมีโปรแกรมแล้วก็ตัวเจมแล้วก็พร้อมนะครับตัวสกิลก็มีให้คุณเอาไปเลือกใช้อย่างล่าสุดเนี่ยในส่วนของโปรแกรมนะครับเพิ่งปล่อยไปนะครับให้นักเรียนใช้ก็คือตัว Jazzy แล้วก็ลูกทุ่งโปรส่วนใครที่อยากใช้ได้ก่อนนะครับมีหลายเวอร์ชันเลยถ้าเป็น EDM เพลงเพื่อชีวิตนะที่ป๊อปคุณก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ก่อนใครนะครับที่เกี่ยวข้องกับเมื่อกี้ก็คือเราสามารถสร้างคลิปไวรัลได้จะเป็นพวกเจมแล้วก็ GPT คุณสามารถก๊อปคำสั่งไปที่ Gemini หรือไป ChatGPT ที่เป็น Custom GPT ก็เอาไปใช้งานเป็นปรับแต่งพร้อมอะไรเพิ่มเติมได้ครับผมปล่อยเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบคุณสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยไม่ได้จำกัดแค่ลิงก์คลิกที่ผมทำให้เท่านั้นในส่วนของ AI พร้อมนะครับผมเนี่ยมีมากกว่า 14,800 พร้อมเลยนะข้างบนเนี่ยคุณสามารถเลื่อนดูได้ถ้าจะนำไปใช้ก็เพียงแค่กดแล้วก็เนี่ย copy อัปโหลดภาพส่วนตัวหรือไปปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยสมัครรายปีก็ได้หรือจะเป็นสมัครตลอดชีพก็ได้แนะนำว่าตลอดชีพเนี่ยคุ้มค่ามากผมเองก็จะพยายามอัปเดตอาจจะมีเรื่องของผมตั้งใจว่าจะมีคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของ AI Viral Clip ด้วยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ AI CEO ลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ